กฎหมายไว้เธอจะเกิดผลโดยทนายเกิดผลแก้วเกิดและกบเก๋ที่คลื่นหมีน่ารักฮักเรดิโอผู้นำวิทยุลูกทุ่งออนไลน์สมบูรณ์แบบเจ้าแรกของเมืองไทยนะคะทุกวันพฤหัส 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันของเราเข้าไปโหลดได้ฟรีที่ App Store หรือ Play Store นะคะโหลดเลยนะฮะได้ทั้งหมดแล้วครับใครใช้ iPhone ใครใช้ Android ก็สามารถโหลดได้ค่ะตอนนี้เสียงปกติแล้วเนอะเมื่อกี้นี้พอดีว่าน้องออมเขาไฟแรงเขาปล่อยพลังออกไปนิดหนึ่งไม่ต้องตกใจนะคะเป็นสาวไฟแรงก็ไฟแรงมากกับสายฝนมากับสายฝนนะคะทีนี้มาถึงเรื่องนั้นอันนี้ให้พี่กบแบบคุยเพราะพี่กบเป็นคนขับรถหนูไม่ค่อยขับเท่าไหร่มันยังไงฮะเดี๋ยวนี้ใส่รองเท้าแตะขับรถก็โดนจับแล้วเหรอครับตามข่าวคือจริงๆข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องเหล่านี้ข่าวนี้มีมาหลายครั้งนะกรณีที่ผู้ขับขี่ถูกจับแล้วก็เพราะความผิดฐานไม่ใส่รองเท้าหรือสวมรองเท้าแตะนั้นมันเฉพาะกรณีที่ผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะรับจ้างนะครับถ้าเป็นกรณีมันมีกฎหมายคือพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกกำหนดว่าผู้ประจำรถหมายถึงผู้ขับขี่ต้องสวมเครื่องแบบและปฏิบัติตามกฎกระทรวงซึ่งกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่าผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะจะต้องสวมรองเท้าหุ้มส้นอันนี้รถรับจ้างสาธารณะนี่หมายถึงแท็กซี่รถ2 แถวอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เป็นป้ายเหลืองนะครับรถที่เป็นป้ายเหลืองนะมอไซค์เกี่ยวไหมคะมอไซค์รับจ้างก็เป็นครับถ้ามอไซค์ป้ายขาวดำอย่างเงี้ยก็รถส่วนบุคคลถ้าเป็นแท็กซี่มันจะเป็นป้ายเหลืองต้องเป็นป้ายเหลืองนะครับถ้าเป็นป้ายเหลืองคุณต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงที่ออกไว้ว่าผู้ขับขี่ต้องใส่เสื้อสีไหนรองเท้าหุ้มส้นความผิดฐานแต่งกายไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงคือปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับไม่ใช่ว่าเขาไปจับรถส่วนบุคคลนะเดี๋ยวผมได้ถอดรองเท้าขับได้เลยใส่เดี๋ยวเราอย่าเรียกว่าถอดรองเท้าเราเรียกว่าใส่รองเท้าหนังหนังตัวเองเหมือนมิเชลกับนิววันนั้นที่ใส่รองเท้าหนังเดินทั่วงานเลยอย่างนี้หนังทรีนของมันนั่นแหละค่ะคือกรณีที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลรถยนต์ที่ไม่ใช่รถยนต์รับจ้างรถยนต์สาธารณะที่รถรับจ้างก็เป็นที่เข้าใจกันเนาะจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะที่เป็นเสื้อวินนะครับรถแท็กซี่ก็ย้ำว่าเป็นป้ายเหลืองถ้าเป็นป้ายเหลืองนะครับทะเบียนป้ายเหลืองนะต้องแต่งกายตามกฎกระทรวงซึ่งบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกมาตรา102นะครับแล้วก็ออกกฎกระทรวงบอกว่าการแต่งกายของผู้ประจำรถหมายถึงผู้ขับรถก็ดีผู้เก็บค่าโดยสารก็ดีต้องแต่งกายมีระเบียบ1 2 3โดยเฉพาะผู้ขับรถเนี่ย1ต้องแต่งเสื้อเชิ้ตสีฟ้า2กางเกงขายาว3ใส่รองเท้าหุ้มส้นถ้าแต่งกายแบบเนี้ยและห้ามส่งเสียงรบกวนหรือทะเลาะวิวาทหรือใช้เสียงไม่สุภาพด่าทอผู้โดยสารปรับไม่เกิน 5,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่ารถคันไหนผู้โดยสารผู้ขับขี่คนไหนถูกจับในข้อหาไม่สวมรองเท้าแตะต้องดูว่าเขาขับรถรับจ้างสาธารณะอยู่หรือเปล่าในเวลานั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถรับจ้างสาธารณะป้ายเหลืองแต่เขาไม่ได้รับจ้างเขาปิดไฟไม่รับใครแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเข้าไปครับแล้วที่โดนจับนี่คือใครโดนนะคะถ้าผมติดตามข่าวคือคนขับรถบรรทุกรับจ้างครับอ๋อค่ะแล้วก็รถบรรทุกรับจ้างแล้วก็ไม่ต้องดราม่ากันนะนี่คือเขาจับตามกฎหมายปรับตามกฎหมายถูกแล้วไม่ใช่ว่าไปรีดเลือดจากปูกฎหมายมีไว้บังคับใช้กับคนจนไม่ใช่นะคะคือมันมีรับกฎหมายกำหนดไว้จริงๆกฎหมายกำหนดไว้จริงๆครับว่าผู้ขับขี่รถจะต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวงเรื่องการแต่งกายเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่าต้องแต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามกฎกระทรวงกฎกระทรวงก็จะกำหนดมาอีกสวมรองเท้าต้องสวมรองเท้าหุ้มส้นนะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเหมือนกับเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะพี่อันนี้แชร์จากตัวเก๋เลยนะเก๋เคยขับรถเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนแล้วเก๋ก็รองเท้าเนี่ยเหมือนตอนนั้นอะมันไม่พอดีเท้ามันเป็นรองเท้าส้นสูงแล้วเราก็เลยถอดออกไปไม่ส้นสูงเท้ามีส้นอะแต่เราถอดแล้วเราก็ไม่ค่อยถนัดเราขับเท้าเปล่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีเราก็เลยไปเปลี่ยนมันมีรองเท้าแตะอยู่หลังรถปรากฏว่าพอถึงเวลาค่ะแล้วมันจะเหยียบเบรกอย่างเงี้ยรองเท้ามันสอดเข้าไปเข้าไปสอดอยู่ในเบรกหรือคันเร่งตอนนั้นเบรกค่ะมันไม่เบรกไม่แล้วคือแบบตกใจมากเลยค่ะรองเท้าไปขัดอยู่ตอนนั้นที่หนูขับรถชนท้ายรถ
รถใหญ่ๆเรียกอะไรนะรถเมย์ครับขับชนรถเมย์เนี่ยเพราะที่ไปจูบตูดรถเมย์เนี่ยเพราะว่าใส่รองเท้าแตะเนี่ยค่ะแล้วมันเข้าไปสอดอยู่ตรงคันเร่งมันอันตรายนะอันตรายมากนะคะเราคิดดูนั่นคือขับมาแค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าสมมติอัดมาเร็วๆอ่ะเป็น100บนทางด่วนแล้วมันเบรกไม่ได้ถ้าเป็นรถส่วนตัวเนี่ยความปลอดภัยก็เฉพาะคนในครอบครัวเลยคนในรถแต่ถ้าเป็นรถสาธารณะถ้าเป็นรถเมล์รถบัสแล้วใส่รองเท้านั่งไปกันเยอะไงแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมาประเด็นเนี้ยใช่ค่ะแล้วจะเจ็บกี่คนยิ่งคุณเป็นคนที่ขับรถสาธารณะต้องรับผิดชอบคนอื่นมากเท่าไหร่ยิ่งต้องแบบระวังเรื่องพวกนี้มันไม่ได้บอกว่าสร้างกฎหมายมาเพื่อแบบบางคนบอกว่าจะรีบต้องมาบังคับไม่ใช่นะไม่ได้เกี่ยวเลยครับใช่คุณปรีชานี่ก็ถามมาบอกว่าแต่ทำไมต้องปรับแพงจังเขาปรับเท่าไหร่ล่ะครับ 5,000 ก็กฎหมายมันกำหนดไว้ว่าปรับไม่เกิน 5,000 นี่แพงไหมครับแพงกับชีวิตคนเยอะนะแพงครับแต่ชีวิตคนน่ะสมมุติว่าไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเทียบกับความรับผิดชอบกับชีวิตคนต่อคนนะก็เข้าใจว่ามันแพงก็จริงแต่ว่ามันควรจะต้องปฏิบัติเพื่อให้ปฏิบัติแล้วเป็นความปลอดภัยมันไม่ใช่แค่ผู้โดยสารน่ะมันคือตัวคุณด้วยไม่แพงก็ไม่กลัวสิเหมือนอย่างเอาง่ายๆเลยเรื่องของที่มีข่าวจะออกมาที่จะแบบปรับเท่าไหร่นะคะ20,000กรณีที่ข่าวเรื่องเกจำเลขไม่ได้แล้วใบขับขี่ที่เป็นข่าวมีความพยายามที่จะขอแก้ไขกฎหมายใช่ไหมครับค่ะใช่ของคนส่งทางบกก็คือถ้าไม่มีใบอนุญาตขับขี่ไม่เคยทำเลยเนี่ยจำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับไม่เกิน 50,000 50,000 เนี่ยใช่ไหมครับกลัวไหมแต่ถ้ามีใบขับขี่แต่ไม่พกพาก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทค่ะแต่ผมก็ว่ามันแพงแต่ก็กลัวไงแต่นี่เราก็ไม่กล้าก็แพงเกินอีกไปแต่มันก็ทำให้คนอย่างเก๋อะไม่กล้าขับรถนะเรากลัวไงเรากลัวว่าเราจะโดนจับเราจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ถูกต้องดีกว่าเราค่อยจับเราค่อยขับคืออย่างนี้นะบางทีการกำหนดโทษอัตราโทษที่ลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดถ้าเทียบกับพฤติการและความร้ายแรงบางเรื่องเนี่ยยังร้ายแรงกว่าเช่นขับรถเมาสุราหรือขับรถฝ่าฝืนสัญญาณจราจรก็ปรับแค่เท่าไหร่400-500 บาทแต่ว่าลืมใบขับขี่ปรับ 10,000 บาทอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกับสัดส่วนการลงโทษมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไงครับอะไรมันปลอดภัยกว่ากันอ่ะขับรถลืมใบขับขี่แต่ขับรถด้วยความระมัดระวังไม่เกิดอุบัติเหตุในขณะที่ขับรถฝ่าสัญญาณจราจรฝ่าไฟแดงออกไปแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุอันนั้นก็ปรับแค่ไม่เกิน 1,000 บาทตำรวจปรับสัก500 บาทซะส่วนใหญ่เมาแล้วขับนี่ปรับเท่าไหร่นะมันมีโทษจำคุกด้วยอันนี้มีคนบอกเหมือนกันว่าทีเมาแล้วขับเหมือนปรับน้อยกว่าเรื่องใบขับขี่อันนี้มีคนพูดเยอะนี่คือการพยายามออกกฎหมายที่ว่ามันไม่สมส่วนกันไงครับก็คืออยากให้ถึงจะปรับหรืออะไรยังไงให้มันดูเหมาะสมกับความเสียหายใช่ครับให้มันสมกับความเดือดร้อนด้วยนะคะแต่อันนี้คือ 5,000 นี่คือพี่เกิดก็มองว่ามันก็เป็นกฎหมายเดิมที่มันมีแต่ 5,000 เนี่ยมันมีกฎหมายมานานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมีคนที่เขาปฏิบัติเขาก็เข้าใจแต่คนส่วนใหญ่ก็คือบางทีมาไม่ได้สนใจเรื่องเพราะว่ากฎจราจรนะกฎจราจรมันเยอะแต่ตรงนี้มันไปออกเป็นกฎกระทรวงคนเลยไม่ค่อยจะรู้กันเท่าไหร่คือก็เลือกเอาว่า 5,000 เนี่ยจะเอามาให้ค่าปรับหรือจะเอาไปซื้อรองเท้าสัก200-300แล้วอีก 4,000 กว่าบาทก็เก็บเอาไว้ได้นะคะอันนี้ก็เลือกเอาละกันนะคะแต่จริงๆอยากให้มองเรื่องพี่กบ5,000 นี่พี่กบไปซื้อพวงมาลัยแถวไหนพวงมาลัยไหนครับพวงมาลัยที่มีแม่ค้าแวะขายอยู่ข้างทาง 5,000 บาทได้ไหมโอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นซึ่งอันที่แต่ว่าอยากให้อย่าไปมองเรื่องตัวเลขมากให้มองเรื่องของความปลอดภัยดีกว่าเรื่องของชีวิตที่เรารับผิดชอบอยู่เขาทุกคนมีครอบครัวเนอะหรือแบบว่าบางคนเนี่ยใส่หมวกกันน็อกอะค่ะก็จะแบบว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเพื่อป้องกันตัวเองน็อกแล้วไม่ตายหรือว่าสมองไม่บวมไม่ได้รับความกระทบกระเทือนใส่หมวกกันน็อกกันตำรวจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนอะแบบว่าถือไว้พอตำรวจมาปุ๊บค่อยใส่อย่างเงี้ยจริงๆจุดประสงค์ของการออกกฎหมายทุกอย่างกี่มองว่าเขาต้องการให้เราปลอดภัยเมื่อก่อนมีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยก่อนประเทศไทยเราขับรถตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟหน้ารถไม่มีกฎระเบียบเรื่องนี้ผมไปประเทศมาเลเซียเมื่อ20 ปีที่แล้วได้มั้งไปประเทศมาเลเซียเขามีกฎหมายให้เปิดไฟหน้ารถแต่พอกฎหมายบ้านเราบังคับให้เปิดไฟรถก็มีการต่อต้านมีการวิพากษ์วิจารณ์แต่หลังจากนั้นเราปฏิบัติกันอย่างเป็นปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วมันก็ปลอดภัยสำหรับการขับรถเขาต่อต้านกันทำไมอะคะการเปิดไฟคือเขามองไม่เห็นความจำเป็นในตอนนั้นนะครับคนส่วนใหญ่ทำไมต้องเปิดด้วยกลางวันแสกๆไร้สาระอะไรเงี้ยแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเปิดแล้วนะเมื่อวัน20 ปีที่แล้วค่ะมันทำให้เห็นชัดผมก็จะงงว่ามันเป็นอะไรกันมาเปิดไฟกลางวันอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่ามันได้ผลในทัศนวิสัยในการมองของคนอื่นด้วยเวลาเขาจะแบบเหมือนกับมาข้างๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายอะไรเหมือนกับตอนที่เราถูกบังคับให้ใส่หมวกกันน็อกเพราะมีกฎหมายบังคับให้ใส่หมวกกันน็อกพวกเราก็ต่อต้านพักหนึ่งเพราะหลังจากใช้มาระยะหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกฝ่ายบางคนก็
แอนตี้เรื่องของใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าไม่อยากใส่มันเหม็นเลอะหัวอย่างนี้ประมาณนั้นหรือไม่ก็ออกจากบ้านเฮ้ยเราไปแค่นี้เองใกล้ๆประมาณนั้นก็ไม่อยากใช้หมวกกันน็อกที่มากับบางทีมอไซค์รับจ้างเขาส่งให้ว่าต้องใส่ไม่ใส่หมวกหัวเน่าอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องแบบว่าระหว่างหัวบวมกับหัวเหม็นนะต้องเลือกเอานะคะอันนี้ก็จะต้องแบบอย่าเอะก็โวยวายอย่าเอะก็บอกว่ามันมีอยู่แล้วครับสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเราก็ต้องต่อต้านแต่การจะต่อต้านออกไปเราดูให้ละอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลค่ะต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลแต่ว่าอะไรที่แบบเราไม่โอเคเราก็สามารถที่จะแบบว่าในฐานะที่เป็นประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เพียงแต่ว่าอย่าแบบว่าทุกอย่างก็แบบไม่ได้ไปหมดทุกอย่างเราต้องมองเรื่องของความปลอดภัยของเราและคนอื่นๆเป็นหลักนะคะมันจะได้แบบว่ารู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะคะแต่บางอย่างที่แบบมันแย่จริงๆมันฟังไม่ขึ้นจริงๆก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาทีนี้จะมีสายจากทางบ้านกันนะคะจะมีสายจากทางบ้านกันวันนี้กี่สายพี่เชล1สายนะคะที่จะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้พูดคุยกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นี่ได้ข่าวว่าจะมีเจ้ามือพาไปเลี้ยงส้มตำหอยแครงอ่ะแถวๆนี้ใครเหรอเสื้อขาวๆอ่ะคนเสื้อขาวๆจัดไปเลยลูกเดี๋ยวพาไปกินเพราะว่ารับน้องใหม่ไงไม่เชื่อต่อเลยลูกเดี๋ยวว่าจะคุยช่วงที่รอต่อสายเนี่ยพี่เกิดค่ะมีเรื่องนึงที่เก๋อยากถามว่าพวกคนที่เขาเอาข้อมูลเราอ่ะไปให้ทางแบบว่าเวลาที่มีคนโทรเข้ามาขายประกันขายโปรโมชั่นสถาบันเสริมความงามต่างๆนานาแล้วโทรมาหาเราบางทีเก๋จัดรายการอยู่บางทีเปิดไมค์เลวร้ายที่สุดคือโทรมา7 โมงเช้าวันอาทิตย์น่ะซึ่งบางทีฉันเพิ่งนอนมา2 ชั่วโมงยังดีจังเลยผมยังโดนตี 2หรือตี 3เมื่อคืนอย่างเงี้ยมีด้วยเหรอฮะตี 2 ตี 3เนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาผิดยังไงได้บ้างไหมหรือเราร้องเรียนยังไงเก๋ได้แต่บล็อกเบอร์เพราะว่ามันเหมือนมันเปลี่ยนเบอร์มาเรื่อยๆสมมุติว่ามันจะชอบขึ้นมา02แล้วก็21อะไรเงี้ยแล้วมันโทรมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีเราคิดว่าเป็นธนาคารเขาแบบว่าอาจจะทวงหนี้เราหรือเปล่าเราก็รับใช่ไหมปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่เราก็จ่ายครบทุกอย่างแล้วแต่กลายเป็นพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเราจะควรเรียกร้องหรือว่าเราจะยังไงได้บ้างพี่เราที่จริงๆมันเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของการรบกวนละเมิดสิทธิ์เพียงแต่ว่าการที่จะนำคดีไปฟ้องร้องกับบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันก็คงจะขึ้นศาลค่าทนายค่าใช้จ่ายมันไม่คุ้มในส่วนตัวนะครับมันก็คงต้องตอบยากเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเช่นเราไปสมัครเอกสารไว้สมัครและบัตรเครดิตสมัครบัตรต่างๆแล้วเราไปยินยอมให้เขาส่วนใหญ่เขายอมเราจะเซ็นด้วยนะยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลในบริษัทเครือข่ายแล้วถ้าเราไม่เซ็นให้ยินยอมเราก็ทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะติดตรงนั้นนั่นแหละตรงนี้ก็คงจะต้องก็ฟ้องร้องมาฟ้องร้องยากแล้วก็ต้องบล็อกเบอร์ไปเรื่อยๆนะครับคืออยากแบบรายชื่อบล็อกเบอร์นี้คือเก็บปิดกั้นสายนี้นะเป็นร้อยเบอร์แล้วอะจนแบบบางทีเบอร์แปลกๆโทรมาไม่กล้ารับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่วันนั้นที่พี่เกิดโทรมาใช้เบอร์ใหม่โทรมาเก๋เสียงเข้มเลยฮัลโหลค่ะเนี่ยพี่เกิดแบบน้องเก๋พี่นะอะไรกันแล้วขอโทษพี่อย่างนั้นเลยเพราะว่าเจอขายประกันตลอดเลยแล้วก็บางทีมาจากสถาบันเสริมความงามอันนู้นอันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษซึ่งเราแบบไม่สวยแล้วใช่ไหมคะน้องออมค่ะอุ้ยเสียงเพราะค่ะน้องออมน่ารัก